สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับวันนี้เรามาต่อกันกับการ react เรื่องคาดนะครับผม EP ที่4นะครับEP นี้ก็จะ EP ก่อนเนี่ยคือเขาก็เริ่มแล้วความรักก็เกิดขึ้นแล้วแต่เรื่องของการที่ตามสืบกันเนี่ยยังไม่รู้จะยังไงมีเรื่องของการที่ว่าครูดีกาเนี่ยเขาเสียชีวิตโดยเพราะอะไรแล้วตัวละครของตัวอายันเนี่ยก็เข้ามาสืบถูกไหมเรื่องอาของตัวเองที่เสียไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็เข้ามาเหมือนกับเป็นตัวป่วนในโรงเรียนพยายามจะก่อวอร์ดในโรงเรียนแต่ถามพี่นะถ้าพี่จะเข้ามาสืบอ่ะพี่ทำตัวให้เล็กที่สุดไม่ให้คนปกติไม่ให้คนสงสัยไม่ให้คนเพ่งเล็งมันจะได้ทำอะไรสะดวกหน่อยแต่มันกลายเป็นตัวละครที่มันแบบมันก็มาเป็นปฏิปักษ์ด้วยกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยจุดยืนที่แบบเข้ามาทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวแทนของการเรียกร้องสิทธิก็ถูกเอาเข้ามาในวันนี้เราลองไปดูกันนะคะว่า EP นี้จะเป็นยังไงตัวเล็กตัวอย่างของเราจะเป็นยังไงแล้วก็เขาบอกเขาคนอ่านนิยายบอกเราเข้าใจผิดนะว่าคือเราเข้าใจว่าอายาเป็นเมฆมันตลอดเลยเพราะว่าเขาตังดูตัวใหญ่มากใช่ไหมจริงๆบอกจริงๆแล้วคนเป็นเมฆก็ยังเป็นเฟิร์สนะหรอแต่อาจจะเป็นแพสซีฟไงแต่เมฆก็คือไม่เมฆก็แอคทีฟอะนะแต่คือถ้าสมมติว่าตัวคนตัวใหญ่จะขี้เขินหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบอาจจะเป็นแบบฝั่งแพสซีฟไม่หมายความแพสซีฟหมายว่าก็เป็นฝั่งนั้นแหละแต่ว่าเป็นฝั่งอ่อนโยนยอมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแอคทีฟที่อ่อนโยนรอดูกันครับผมก่อนอื่นขอบคุณทาง GMTV นะครับผมแล้วก็วิวที่อันนี้ทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูเลยครับผมไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีกคลิปการประท้วงของโรงเรียนเราหลุดลงอินเทอร์เน็ตทวิตไปทั่วรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้มันทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเราเสียหายขนาดไหนต่อจากนี้ไปเห็นเด็กนักเรียนใช้มือถือในโรงเรียนอีกยึดมาให้หมดเข้าใจไหมงั้นกูว่าต้องส่งสัญญาณให้พวกแม่งรู้แล้วว่าคำขู่ของพวกมันคราวนี้มันไม่ได้ผลถึงเวลาแล้วค่ะยกระดับการประท้วงขึ้นค่ะพวกเราขอเรียกร้องให้หาตัวคนร้ายมาลงโทษดูฝืนมากพาตัวเราไปดีวะมันจะอยู่ตรงนี้ผมไปประชุมที่จังหวัดเดียวทำไมถึงปล่อยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ผมจะพยายามจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับขอโอกาสให้พวกผมอีกครั้งนะครับอาจารย์แล้วมึงจะทำไงต่อไปวะกูต้องหาหลักฐานเปิดโปงให้ได้EP ก่อนจบตรงนี้เลยนะตัดจบเลยนะคิดว่าจะมีต่อมึงคอยดูนะกูต้องหาหลักฐานเปิดโปงมันให้ได้ว่ามันมีแผนจะมาทำลายโรงเรียนของเราแต่ถ้ากูได้หลักฐานมาเมื่อไหร่นะมันโดนเด้งออกแน่แล้วมึงจะหาหลักฐานจากไหนวะสมุดเล่มนั้นใช่ไหมสรุปเขาเขียนบอกรักมาหมดเลยไม่ใช่น่าจะเป็นจุดบันทึกแหละไม่ได้เขียนจดหมายรักบอกรักในนั้นไม่อาบน้ำเหรอต้องอาบก่อนเลยว่าจะกูจะเอาต่ออีกหน่อยนึงวันนี้จะห้องน้ำหรือเปล่าวันนี้จะห้องน้ำหรือเปล่าล็อกเกอร์นี่แหละไม่ถึงห้องน้ำหรอกอยู่ตรงล็อกเกอร์นี่แหละนั่นไงมึงจะเอาใช่เอาไหมก็มึงปิดฝาล็อกเกอร์ไม่สนิทอ่ะกูเห็นสมุดจะตกกูเลยเก็บให้เหรอเราไปดีกูจับแล้วโดนยัดเข้าห้องแน่นอนโดนเข้าไปเข็นความจริงเฮ้ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ยเมื่อกี้มึงจะขโมยของกูใช่ปะกูบอกว่าเปล่าไงมึงรีบออกไปได้แล้วเดี๋ยวมีคนเห็นจะเข้าใจผิด
เพื่อนผู้ชายอาบน้ำด้วยกันมันแปลกยังไงวะหรือว่ามึงไม่เคย กูอาบแค่กับเพื่อนสนิทแต่มึงไม่ใช่ไง กูก็ไม่ได้อยากสิกับพวกบูดแบบมึงหรอก งั้นมึงก็รีบบอกไปดิ นี่ของกู กล้าปะล่ะ อุ๊ยสปริงมันเด้งแรงอยู่นะ กำแพงห้องน้ำหรือว่าไอ้พวกเวทีมวยวะที่มันเด้งได้อย่างงงมากเลย เฮ้ยที่อย่างเงี้ยไม่เด้งอีกรอบสิ ทีรอบแรกเด้ง มึงรีบเอาของมึงไปดิ พอเอาจริงก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ ถ้ามันขู่เขาจะจูบเขาจริงก็ไม่กล้า พลาดเสียจูบไปแล้วอ่ะ ผมได้รับการร้องเรียนจากอาจารย์และเด็กนักเรียนหลายคน ถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสม ของนักเรียนใหม่ที่ชื่ออายัน ดิฉันคิดอยู่แล้ว ว่านายคุณจะต้องโดนร้องเรียนเขาสักวัน เด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนพระรถใช่ไหมคะ ใช่ครับ เด็กคนนี้ชอบตั้งคำถามป่วนชั้นเรียนค่ะ นี่ไม่คิดว่าอาจารย์ท่านอื่นๆก็โดนด้วย ใช่ครับ โดนกันหมดครับอาจารย์ คงเป็นเทรนด์ของเด็กยุคนี้มั้ง เช่นทำตัวกลางก้าวร้าวพูดจาอวดฉลาดไม่รู้จักกาลเทศะใช่ไหมคะ อาจารย์วารีพูดแทนใจพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ แล้วอาจารย์ชาโดต้องการให้พวกเราทำยังไงคะ อาจารย์ต้องการทุกคนอยู่ใต้คำสั่ง พวกเราเป็น ห้ามเถียง อาจารย์ต้องจัดกระบวนการขัดเกลาให้เขาสักหน่อยจริงไหมครับสำหรับเด็กที่มีความมั่นใจสูงอย่างนายอายัน พวกเราต้องทำให้เขารู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า คนอื่นเขาใส่สูทชุดดำหมดนะยีนเจนี่ใส่ผ้าไหม ไม่เหมือนใคร หลากสีอยู่คนเดียว จากบทเรียนที่เราได้เรียนกันมา มีใครบอกครูได้บ้างว่า นักปรัชญาคนสำคัญในศตวรรษที่ 18มีใครบ้างอายันตอบสิ โทมัสฮอปครับ แนวคิดของเขาคืออะไรท่องมาแต่ชื่อ ไม่ได้อ่านทวน มนุษย์ทุกคนมีอิสรภาพและเสรีภาพในการกระทำใดๆ ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวาย มนุษย์จึงตกลงกันเพื่อหาคนกลางมาปกครอง เพื่อทำให้สังคมอยู่รวมกันอย่างสันติสุขครับ นั่นหมายความว่า เราต้องมีผู้ปกครอง และผู้ถูกปกครอง มันเป็นธรรมชาติของสังคม นั่งลงนะ นั่งเลยยืนทำไมวะ แต่ว่าผู้ปกครองในทัศนะของฮอปต้องมาจากอำนาจที่ประชาชนทุกคนพร้อมใจกันมอบให้ ไม่ใช่อำนาจที่มาจากการบังคับขู่เข็น ฉันไม่ได้ถาม แต่ผมเนี่ยจะบอก ถ้าเธออยากตอบมากนะแล้วก็ ทำรายงานมา ตอบมาสิว่าแนวคิดของมองเตสเกียร์คืออะไร หลักการของเขาคือการแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายครับ นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ จอห์นล็อกล่ะ ก็ตอบไม่ได้อยู่ดี จบไปเลย อิสรภาพและเสรีภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งเกิดมามีความเท่าเทียมกัน นั่นคือแนวคิดของเขาครับ เธอเป็นคนน่าสนใจนะอายังการมีเด็กนักเรียนแบบเธออยู่ในห้อง ก็ทำให้ฉันเรียนดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก สงสัยเราจะต้องทำการถามตอบแบบนี้กันบ่อยๆ เป็นไงซันเพย์ คำไวยพจน์ของคำว่าพระอาทิตย์มีคำ ทุก ว่า คนจะมาเล่นอันนี้หมดเลยวะ อายัน สุริยะ ธินกร ทิวากร ครับ แล้วคำไวยพจน์ของคำว่าพระจันทร์ล่ะ อายันตอบสิสาร X มีจุดเดือดสูงกว่าสาร Y และสาร Z ใช่หรือไม่ ใช่ครับ แล้วสาร X สามารถละลายน้ำได้เพราะอะไร
ผมขอตอบครับ นี่พยายามจะช่วย ว่า นะ ไงอายัน วันนี้อาจารย์จัดAI หนักเลยว่ะ ว่ะ สงสารตัวผู้อ่ะ ตอนแรกกูว่าขำ อยากตอบอยากช่วยก็ไม่ให้ใครตอบ โดนชาวบ้านไม่ดี ทั้งนั้นเลย แต่พอพวกลุงป้าไม่อยู่สักทีเนี่ย กูแม่งรู้สึกผิดเลยที่ขำมันคิดว่างานนี้เนี่ย ที่อาจารย์จัดชุดใหญ่ AI เนี่ย ต้องมีใครอยู่เบื้องหลังวะกูไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวพวกมึงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูตามไป ยิ่งทำแบบเนี้ยนักเรียนด้วยกันเองจะยิ่งสงสารและเข้าข้างมึงบ้าง สวัสดีครับอาจารย์ ผมมีเรื่องอยากถามอาจารย์หน่อยครับ เรื่องอะไร อาจารย์ทราบเรื่องที่วันนี้นายอายันโดนลุมถามจากอาจารย์ทุนชาใช่ไหมครับ อาจารย์ทราบอยู่แล้วเหรอครับ นี่จะเป็นการให้โอกาสเขา ถ้าเขาปรับตัวได้เขาจะกลายมาเป็นชาวสโปรโดยสมบูรณ์ แต่ทำไมเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ แต่ว่าทำไมต้องมีแต่เลยอ่ะ บีบให้ออกเนี่ยหรอ เธอเป็นอะไรไป หรือว่านายอายันมาเล่าสองเธอไปอีกคน เปล่าครับ อ่ะเรามีกฎและวิธีของชาวสโปรที่ต้องยึดถือจำไว้ ดูยิ่งใหญ่มากเลยอีกกฎวิธีของชาวสุพรรณ มันทำมันจะได้อะไรเหรอฉันอยากรู้ ในกฎที่มันอยู่ในโลกกว้างที่มันมีอะไรให้เห็นใน Google ทั้งแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะมันทำได้อะไร อายัน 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 ตอบสิ กดน้ำกดขนมอะไรอย่างเงี้ยไปให้กินเป็นกำลังใจเหรอ อาจารย์ทราบอยู่แล้วเหรอครับ นี่จะเป็นการให้โอกาสเขา ถ้าเขาปรับตัวได้เขาจะกลายมาเป็นชาวสโปรโดยสมบูรณ์ แต่ทำไมเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ เอาจริงๆนะ อายันเนี่ยเป็นคนประหลาดนะ ชอบอยู่ตัวคนเดียว อยู่ๆอยากจะนอนก็นอน ข้างรักกูมากเลยเหรอ จ้องหน้ากูไม่หยุดอย่างเงี้ย รู้อีกขนาดหลับตา เพอเจอละ ไม่ทำอย่างนี้อยู่ หลีตาดู หลีตาดูอยู่ มึงรู้เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องอะไรวะ เรื่องที่อาจารย์ทุกคนลุมกูอะ กูจะไปรู้ได้ไงวะ เหรอ แบบนี้มันไม่ใช่มึงเลยนะเว้ย ปกติมึงเป็นคนไม่ยอมคนทำไมมึงถึงยอมให้คนอื่นทำกับมึงขนาดนี้วะ คือมันเป็นวิธีเดียวเว้ย ที่กูจะรู้ว่าโรงเรียนของมึงอะจัดการกับคนที่เห็นต่างยังไง มึงหมายถึงใคร โรงเรียนกูจัดการใคร เปล่าอะกูก็พูดไปเรื่อย มึงบอกกูมาดิ เงียบไปเลย กูเหนื่อย ขอพิงแน่ๆเลยอ่ะ ผมตาเซ็กซี่นะทำตาเซ็กซี่นะ
นี่ไง อ่อยสุด เธอฉันไม่เคยมานั่งนอนหัวไหล่เพื่อนอย่างนี้นะไม่เคย ไม่เคยเหมือนกัน แต่ถ้าใครมานั่งหัวไหล่ฉันก็ต้องคิดนะ ฉันเคยไปหลับรถเมล์แบบนี้นะ เอาถ้าหลับเผลอไปเพราะไม่เป็นไรหรอกแต่นี่มันตั้งใจอ่ะ มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ เคยหลับในรถตู้แบบนี้เหมือนกันกูไม่กินแล้วมึงเอาไปกินแล้วกัน ซื้อมาให้แหละ แต่ไม่กล้าบอกตรงๆเขิน ร้องไห้เลยนะ ดีใจ ฮัลโหลครับแม่ อ๋อครับ ได้ครับแม่ เฮ้ย เป็นไรบอกวะ มึงยังไม่กลับเหรอ แม่ไม่มารับเหรอเดี๋ยวกูไปส่งปะ ไม่เป็นไรพอดีแม่กูติดธุระจะเลยให้พ่อมารับ อ๋อ พ่อมึงที่พวกนั้นบอกว่าเป็นศิษย์เก่าที่นี่เหรอ เขาอยากให้กูเรียนที่นี่เหมือนเขาอะ มึงโอเคปะเนี่ย กูโอเค มึงอะโอเคเปล่าเห็นวันนี้โดนหนักเลยนี่ เราอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ ก็เหนื่อยเรื่องอยู่มึง แต่ตอนนี้กูโอเคแล้ว โอเคแล้วนะจับ กระป๋องนี้แหละได้มา กระป๋องนี้ โอ แห เค ละ ไอ้กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงคิดจะทำอะไรอะแต่ถ้ากูเป็นมึงกูจะหยุดวะไม่งั้น กูไม่หยุด งั้นมึงก็ลองตัวดีๆแล้วกัน ไปละ เฮ้ยโทษอย่าลืมนัดเสาร์นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวนะ คันเห็นก็จะหึงว่าถั่วพูทำไมถึงออกกับอายันไปไหนกันเหลี่ย เขาไม่มีพวกประท้วงอะโรงเรียนเราค่อยดูเป็นโรงเรียนหน่อย พวกแกงนั้นโดนขู่โดนป่าชายดกลากไปเชื่อ ว่าคงเข็ดแล้วมั้ง ก็ถ้าไม่มีใครไปยุยงปั่นหัวมันอีกอะก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ คงไม่มีแล้วมั้งไอ้อายันก็โดนเล่นงานหนักขนาดนั้นอะ แต่ถ้าให้กูเดานะ พอพวกแกงนั้นโดนจัดการเนี่ย เป้าหมายต่อไปของอาจารย์เนี่ยก็คงเป็นไอ้กูว่าวิธีการมันไม่เวิร์กเว้ยทุบโต๊ะทำไมวะ แล้วมึงมีวิธีไหน ตอนนี้ยัง แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเข้ามาเพื่ออะไร เราอาจจะหาวิธีที่มันจัดการเวิร์กกว่านี้ก็ได้นะกูรู้แล้ว ตอนนี้เราตามมันแค่ในโรงเรียนแล้วเรายังไม่เจออะไร แล้วถ้าเราตามมันนอกโรงเรียนด้วยอ่ะแบบที่มึงไปบ้านมึงเมื่อวานอ่ะนะ แต่เราจะตามติดมันทุกวันทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุด จ้าไม่ต้องทำหากินอย่างอื่นแล้วว่า เสาร์อาทิตย์นี้พวกมึงว่างปะ พอดีว่ากูมีไปเทศกาลอินดี้ที่กรุงเทพกูซื้อตั๋วไว้แล้วก็คิวเพื่อนไปตั๋วเลยนะ งั้นก็เหลือมึงไอ้คัน เดี๋ยวต้องไปอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวถั่วพูไป ไม่ต้องมามองกูครับกูไปเรียนพิเศษ มึงเพื่อนกูเปล่าไอ้คัน มึงยังไงการเพื่อนอยู่วะ กูไม่เรียนพิเศษจริงๆ ต้องมาดูแลสาวๆกูอีกนะ
ไอ้คานเพื่อนรักว่าไง วัดเพื่อนรัก มันบอกเนี่ย ค่ะแม่ อายเป็นยังไงบ้างลูก ดีครับ แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็แม่เห็นเรื่องวุ่นๆนะสิ เรื่องเกี่ยวกับการประท้วงที่โรงเรียนของลูกน่ะเนี่ยในไลน์ผู้ปกครองนะเขาแชร์กันให้วันทั้งวันเลยนะ ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องประท้วงมันเกิดก่อนที่ผมจะเข้ามาอีกนะแม่ เพราะระบบมันพังไง แล้วถึงจะไม่มีผมอะนะ เรื่องพวกนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี อายแม่ว่าเรื่องนี้มันเสี่ยงเกินไปนะอายหยุดเถอะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยปล่อยมันไปเถอะ เหมือนแม่ก็รู้ ไม่ครับอายจะไม่ยอมให้นาดีตายฟรี ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ เอาหน้ามึง นี่เป็นการช่วยโรงเรียนนะเว้ย เดี๋ยวเห็นทั่วภูมิมันนี่เปลี่ยนใจเลยนะ อยากรู้ทันทีเลยไปไหนกัน นั่นไงมึงมาจอดมาละติดตามไปเลยมึง ไปเร็วดิเดี๋ยวไม่ทัน รู้แล้ว ตาหมีฉันรู้นะฉันเป็นคนชอบมองกระจกหลัง ว่ามันนักแถวอะไรวะ พวกแก๊งลูกไม่ดื่มปะหรือว่ามันกลัวที่นั่นที่โรงเรียนนั้นโดนจับตามองว่าเลยแอบมานัดข้างนอกวะกูว่ามันนัดกันวางแผนเรื่องการประท้วงคราวหน้าวะถ้ามันจะนัดกันประชุมประท้วงที่ร้านกาแฟนี่นะมันไม่แปลกๆหรอวะหรือมันมาหาแฟนมันใช่อยากรู้เลยเด็ก เนี่ยเชื่อมโยงเก่ง เดี๋ยวเป็นทัวร์ภูมิมาละอึ้งเดี๋ยวก่อนนะ จะทำยังไง คาเฟ่ฟอร์ยินดีต้อนรับค่ะ ต้องกลับ ทำหลายหน้าที่นะ สวัสดีครับพี่ก๊อฟ สวัสดีค่ะ พี่กอล์ฟ แล้วดูชุด พี่กอล์ฟเป็นเมด ครับ ขอบคุณครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้าม ารอนานไหมครับ ไม่นานหรอกจ้า แล้วมาไม่ได้มาเจอกันเองนะ มีคุณแม่มาด้วยนะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟแห่งความหลากหลายนะครับ ครับ ชื่อร้านยาวดีนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะเนี่ย ครับ ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อยแบบนี้แหละค่ะ เป็นปกติ พี่ว่าเดี๋ยวเลือกที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็เดี๋ยวพี่ให้พนักงานไปรับออเดอร์เนาะ ครับ เชิญค่ะ ขอบคุณครับ โอ้แม่งคาเฟ่แห่งความหลากหลายจริงด้วยวะ นั่นดิมึง เลยเมื่อเราอยู่ที่เนี่ยเราจะโดนเหมารวมปะวะ ไปดีกว่า ทันเดี๋ยวก่อนดิ ถ้ามึงกลับตอนนี้อะมึงก็ไม่รู้ดิว่าอายังมันนัดใครไว้ เอานะอยู่นั่นไงมึงไอ้ถั่ว อยากอยู่แล้วยังอะอยากอยู่หรือยัง ร้านน่ารักจังเลยนะลูก เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายใจดีจัง ครับแม่ ดีใจที่แม่กับถั่วพูชอบนะครับ แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ ย้ายโรงเรียนมาใหม่เนี่ยลำบากแย่เลย ไม่ลำบากเลยครับ พอดีมีถั่วพูช่วยไว้เยอะเลยครับ ถั่วพูเขาเป็นเด็กชอบช่วยเหลือคนแบบนี้แล้วจ้ะ ถั่วพูเขาเป็นคนดีครับแม่ ถ้าไม่ถึงตอนนั้นแค่มาเจอแม่เนี่ยอยากรู้ เพื่ออะไรอ่ะ แต่เขาเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกของตัวเอง เพื่อทำให้คนอื่นสบายใจอยู่บ่อยๆครับแม่ หรือคิดว่าอยากจะช่วยอะไรสักอย่าง ดึงโมเมนต์สร้างซีนไม่อีกเฉย เงียบดีวะ
ไอ้ถั่วมึงคิดอะไรมึงรู้สึกอะไรอะมึงคุยกับแม่มึงดิ มึงจะแปลว่าไปรู้อะไรมา เรื่องพ่อใช่ไหมลูก เปล่านะแม่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่อายมันก็พูดมั่วไปเรื่อยอะ ตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ ลูกก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรให้แม่เห็นเลย ส่วนแม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรค่ะแม่ พ่อเขาก็ดีกับผมครับ แต่แค่วิธีการของเขาใช่ไหมจ๊ะ หรือว่าเขาอยากกันแล้วอยู่กับพ่อ ต่างกับพ่อของลูกมากใช่ไหม ไม่ใช่อยู่กับพ่อไม่แท้พ่อไม่แท้ไม่เหมือนกับที่พ่อแท้ แม่รู้ว่าลูกของแม่อดทนและเข้มแข็ง แต่ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองบ้าง ถึงแม้ว่าแม่จะงานยุ่งแค่ไหน แต่ถ้าเป็นเรื่องของลูก แม่พร้อมที่จะรับฟังเสมอ เข้าใจไหมจ๊ะ ครับ ขอบคุณนะอายที่หาวิธีบอกแทนโทภูมิ ครับ ผมขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ถ้าผมล้ำเส้นไป ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่รู้ว่าอายอะหวังดีกับโทภูจริง อายเหมาะกับการเป็นนักการทูตอ่ะ ๆ ให้แม่ยกเลิกนัดดีไหมเราจะได้นั่งคุยกันต่อนาน อย่าเลยครับแม่ แม่ไปคุยงานเถอะครับ เรื่องของเราเนี่ยค่อยคุยที่บ้านก็ได้ครับ ๆเอาอย่างนั้นเหรอจ๊ะแม่ฝากด้วยนะจ๊ะ ครับแม่ ที่ผ่านมาไอ้โถมอึดอัดน่าดูเลยเนาะ นั่นดิ แล้วมันได้เล่าอะไรให้มึงฟังบ้างปะวะ เนี่ยความรักนะมันเกิดจากความสงสาร โอเคปะ โอเค ตอนแรกคิดว่าแม่งจะยากแบบโลกจะแตกเป็นเสียงๆอะแต่ตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลย กินดิ ร้านนี้อร่อยนะ อร่อยจริง มาบ่อยเหรอ มาบ่อยนะ เมื่อก่อนคนที่กูสนิทด้วยอ่ะ เขาพากูมาบ่อย เมื่อก่อน แล้วตอนนี้มึงไม่สนิทกับเขาแล้วเหรอเลยไม่ได้มา กะแน่ๆเลยอะ ๆ เขาเสียแล้วครับ เฮ้ยกูขอโทษมึง ไม่เป็นไร แล้วนี่มึงไปไหนต่อคะเนี่ย ฉันงงเข้าคาเฟ่อะไม่ยอมสั่งอะไรนะสองคนนั้นอะแอบไปนั่งฟังอย่างเดียว เขายังไม่มารับออเดอร์ เป็นฉันไล่ออกนอกร้านไปแล้ว เขายังไม่มารับออเดอร์อย่าบอกว่าตามมาจนเห็นหลุมศพนะ
จำไว้นะอายเพราะอายคือคนพิเศษ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีใครอายจะมีน้าเสมอนะ หรือว่าเพราะว่านารู้ว่าอายเป็นคนแบบ LGBT ช่วงที่แบบที่ลำบากก็เหมือนได้นาคอยแบบอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าอกเข้าใจไปที่ปรึกษาอะไรเงี้ย มันเลยเป็นแบบคนสำคัญมากๆคนหนึ่ง เพราะเขามานั่งคุยกันคาเฟ่นี้ไงหรือว่านางก็เป็น ก็อาจจะเป็นไปได้จะบอกนะคันตามมา คันตามอันนี้มาคันตามมาเลย คันมากเลยอะ เอาไอ้ทัวร์ แต่มันเป็นเดินทะเล นี่มึงก็หนีเรียนมาเหมือนกูเหรอเนี่ย ขอวันหนึงแล้วกัน อ๋อเขาต้องมีพิเศษด้วยกันแน่เลย มากับแม่แต่ว่าแม่ไปทำงานต่อแล้ว มาไปเล่นกัน ที่อ้างว่าไปเรียนพิเศษจิตอยู่เนี่ยเธอไปเรียนพิเศษแล้วเจอถั่วผู กินไอติมกัน ไม่มีอ่ะไปเรียนสักไปเรียนจริงๆอ่ะ อารมณ์ไหนของมึงเนี่ย มาเถอะนะ เฮ้ย เขาเห็นใจ หายงอนกูยัง กูไม่ได้งอนมึง ถ้าทำไมหลังๆมึงไม่ค่อยคุยกับกูวะ ก็มึงหลับไม่ใช่หรอ เวลาอยู่ใกล้ๆกูอะ ก็พยายามเลี้ยงให้เราไง มึงคงไม่ชอบให้ใครมาตัดสินมึงเหมือนที่กูเคยโดนบ่อยๆอะ ก็คือต่างคนต่างเป็นห่วงซึ่งกันและกันแหละ ไอ้ถั่ววันหลังถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงบอกกูได้เสมอนะ ไอ้เหี้ยเลอะมือ ไม่รีบกินน่ะ รีบกินดิ เขาไม่อยู่แล้ว นี่เช็ด อีกเรื่องนึงเขาเช็ดด้วยปากแล้วล่ะ นี่เป็นวัยสายมัธยม วัย ไง สายมัธยม ทิชชู่ให้แล้วเช็ดเอง แม่งเอ้ย แม่กูบอกว่าพ่อกูยังไม่เลิกบ่นเลยเรื่องที่กูโดดเรียนพิเศษเนี่ย เขาก็บ่นไปงั้นแหละมึง พ่อแม่มึงรักมึงจะตายเขาถึงตามใจมึงแบบนี้ไง มึงว่าไอ้ถั่วไอ้อายอ่ะ สนิทกันมากปะวะ เริ่ม กูจะไปรู้ได้ไงวะ แล้วที่มึงไปตามไอ้อายมา มึงได้อะไรมาบ้าง มันไปเจอแกโลไม่ลืมปะ ไม่นะ มันไม่ได้ไปเจอใครมาเลย กูเห็นมันเอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ที่หน้าผาเฉย ทำไมวะ ๆ กูก็ไม่รู้ว่ะ แต่มึงว่ากุหลาบสีขาวมันคุ้นๆป่ะ ต้องเป็นของดอกไม้โปรดของนาหรือเปล่า อาจารย์ดีกา ว่ากูจำได้แล้ว อาจารย์ดีกาชอบดอกกุหลาบสีขาว กูเห็นกระถางดอกกุหลาบสีขาวอยู่หลังโต๊ะอาจารย์จนอาจารย์ดีกาย้ายไปโรงเรียนพลอต แล้วไอ้อายกับอาจารย์ดีกา มันเชื่อมโยงกันตรงไหนวะ เดี๋ยวหาว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะว่าพูด กู ว่า เคยคิดว่ามันเป็นแฟนกับอาจารย์ดีกา นี่ไง แล้วมันก็เข้ามาแก้แค้นโรงเรียนเราแทนแฟนมัน ดูละครหลังข่าวมากไปไหมโอ้พอเรื่องเน่าชิบหาย เดี๋ยวนะมึง แล้วถ้าอาจารย์ดีกาเป็นคนเดียวกับที่พามันมาคาเฟ่นั่นนะ แต่อายบอกว่าคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ว่ะ เอาแปลว่ายังไม่มีใครรู้ว่าจะตาย และนามสกุลคนละคนด้วยอันหนึงก็คือแต่งไปกับพ่อลูกก็คือ
อาก็คือนามสกุลพ่อเนาะและนาก็คือนามสกุลแม่เก่าก็เลยไม่สามารถคอนเนคได้ว่าเป็นอะไรกันฉันชอบความชุดแดงอ่ะนึกว่าวันอาทิตย์แต่ไม่ใช่แสงสีมงคล ผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับ เรื่องอะไร เป็นเรื่องของอายันครับอาจารย์คือช่วงนี้อายันเขาทำตัวดีขึ้นมากแล้วครับ ผมเลยอยากขอร้องอาจารย์ให้เลิกลงโทษอายันแบบนั้นได้ไหมครับ ว่าไงนะ คือผมอยากขออนุญาตครับอาจารย์ให้ชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ยเป็นคนควบคุมความประพฤติของอายันได้ไหมครับ จริงๆ ครูก็ไม่ได้อยากทำโทษอายันเขาขนาดนั้นนะแต่เธอมั่นใจใช่ไหมว่าจะควบคุมเขาได้ ครับ ผมต้องทำให้ได้ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับอาจารย์ คาแรคเตอร์เนี่ยคล้ายๆพี่แคทในกิฟเต็ดเลยเหมือนจะร้ายแต่ก็แบบไม่ได้ร้ายจริงๆจังๆแบบนั้นอะไรเงี้ยก็รู้ถูกผิดแหละ เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้าวาลีมาวะ ป้าวาลี นี่มึงสะกดรอยตามกูอ่ะ ก็เหมือนที่มึงไก่คันสะกดรอยตามกูเมื่อวันเสาร์ไง ฉันบอกแล้วว่ารู้ ไอ้สารวัตรนักเรียน มึงมั่วแล้วมึงไม่ได้ตามมึง เฮ้ย มึงยังปากแข็งอยู่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็กอดอะไรเนี่ย ชอบไม่จบตรงเนี้ยเดี๋ยวจะจบตรงเนี้ยฉันว่าเดี๋ยวจบตรงเนี้ยชอบตัดจบอย่างเงี้ย นี่ปล่อยกูแล้วมั้ง อยากกอดกูเลย กูช่วยดึงมึงหลบรถ กูไม่ได้อยากกอดมึงเว้ย ใช่ปะ ใช่ปะ มึงนี่นะ กูช่วยไว้ยังไม่ขอบคุณกูอีกเสียงพูดมากเลย งั้นวันนี้ ไปไหน มานี้ ไปไหน กูต้องเดินเว้น มาก่อน อ่ะ เดี๋ยวโดนชนอีกรอบ กู อ่ะ เดินอีกได้ ต้องพาไปไหนแน่ๆเลย ผักขึ้นรถเหรอ ขึ้นง่ายเลยเนาะ ยังไม่รู้เลยจะพาไปไหน ไม่ต้อง ไม่ต้อง กูเอง พาเองได้ เขาเรียกว่าการเรียนรู้ คุณพ่อมึงดิ ก็แค่ข้างเข็มขัดเลยนะ แล้วมึงจะพากูไปไหน ไปทำอะไร ไปไกลไหมแล้วมาส่งกูกี่โมง ไปเปิดตัวเป็นแฟนหรือเปล่า ถึงแล้ว มึงมาทำไมที่นี่อ่ะ กูอยากกินกาแฟ ซึ่งมึงก็ลงไปซื้อดิ กูรอบนรถแล้วกัน อยากกินในร้าน ไม่ได้ ได้ดิทำไมจะไม่ได้วะ เพื่อนให้เขาลงจากรถ อุ้ยแล้วจะถ่ายรูปอย่างนี้เหรอ ใช่แบล็กเมลไง ถ้าไม่ยอมลงไปจะเอาลงรูปนี้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเค้กใส่รูป บอกแล้ว เป็นเค้กใส่รูปก่อน เราไม่ต้องรอ ยุคนี้หมดยุคที่ผู้ชายจะมาจีบเรา ในสายตากูอะมึงไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นหรอก ผู้ที่เกิดมามีอภิสิทธิ์แบบมึงจะไปเข้าใจอะไรวะ ถ้า
าเราปล่อยความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นเนี่ยผมกลัวว่าจะเกิดการทำงานกันเองครับ มีอะไรหรออ้าว วันนี้อาจารย์เฉลิมไม่อยู่หรอครับ ตำแหน่งสารวัตรนักเรียนมันสำคัญกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอ มันทำให้กูช่วยโรงเรียนนี้ได้ไง แล้วทำไมมึงต้องทำตัวเชื่องเพื่อรับรางวัลจากคนพวกนั้นด้วยอ่ะ แล้วการที่กูพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นมันผิดมากเหรอวะ พวกตุ๊ดเลยแล้วทำไมคะพวกหนูเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ เป็นผู้ชายที่ได้มากถูกผู้ก็ทำตัวติ๋มๆอย่างเงี้ยโดยคนรังแกเอา ถ้าอาถรรพ์โซโลกลับมาก็คงหยุดคนนั้นได้ช่วยหน่อยนะพวกมึงพวกเราต้องทำให้โรงเรียนกลับมาทบทวนกฎระเบียบเก่าๆที่ล้าสมัยให้ได้จะแชร์ให้มันโรงเรียนเฮียเนี่ยทำอะไรไปบ้างบอกให้มึงช่วยพูดนะแล้วนี่มึงมีอะไรหรือเปล่ากูให้กล้วยไอมากล่อมให้เป็นรวมตัวกับพวกนั้นนะ ตัวอย่างยาวมาก ในสายตากูอะมึงเหมาะกับอะไรแบบนี้มากกว่าอีก ตัวอย่างเหมือนแบบอีกหนึ่ง ตัวอย่างเหมือนกับ อีกหนึ่งพาร์ทเลย ตัวอย่างเหมือนเทรลเลอร์เลยอะเห็นตัวอย่างนึกถึงแบบนี่จะขึ้นครึ่งเรื่องหลังอย่างนี้เหรอคือแบบผ่านมาครึ่งทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรอแต่โอ้โหตอนหน้าต้องดูเด็ดน่าจะเข้มข้น น่าจะเข้มข้นเลยใส่ตัวอย่างมาซะแน่นเชียโอเคครับ EP หน้าเดี๋ยวค่อยพูด EP หน้าพูด EP นี้ก่อน EP นี้ก็คือว่าค่อนข้างจะโฟกัสที่เรื่องของเอาถั่วพูก่อนละกันเนาะเขาน่าจะพูดถึงเรื่องความหลากหลายของถั่วพูแต่เขาพูดไม่หมดอ่ะเหมือนเล่าไม่หมดแต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความหลากหลายนะว่าเป็นปัญหาเรื่องที่ถั่วพูมีปัญหากับพ่อแต่พ่อเลี้ยงแต่ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาอะไรเพราะว่าตอนที่พ่อเลี้ยงจะมารับเขาก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่เมื่อกี้เหมือนเฉลยมานิดนึงนะว่าพ่อเลี้ยงอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับที่ถั่วพูเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็อยากให้ถั่วพูกลับมาเป็นพูดตรงๆก็คือผู้ชายเป็นแม่ผมว่าบางทีแบบมีเสียงพ่อแทรกเข้ามานะเสียงเหมือนกับว่าก็เพราะทำตัวติ่มๆแบบเนี้ยถึงโดนรังแกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าพ่อเลี้ยงเขาอาจจะไม่ยอมรับในความที่ถั่วพูเป็นแบบคือไม่ได้เปิดใจที่จะเข้าใจว่าตอนเนี้ยอะไรคือสิ่งที่ลูกต้องการถูกไหมแล้วเหมือนพยายามบีบบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับลูกแหละแต่เพราะว่าในมุมของพ่อเลี้ยงก็คงแบบไม่ได้บังคับนะแต่แค่อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดช่วยแหละแต่คือมองว่าสิ่งนี้คือดีที่สุดแต่พี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดมันอาจจะเป็นในมุมมองของเขาไงแต่คนที่เป็นเจ้าของชีวิตเองบางทีเราไม่ได้อยากเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเนาะแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบนี้บางครั้งมันก็ไม่มีทางเลือกเราก็อยากจะเลือกสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นตัวเราแล้วมันพอดีกับเราอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีมันไม่ได้ทุกคนอยากจะเป็นแบบนี้หรอกนะบางทีสุดเราก็เลือกไม่ได้มันแบบว่าสุดว่าจะให้ไปเปลี่ยนแบบนั้นมันก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันบังคับกันไม่ได้นะของแบบนี้ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็คงคิดว่าเรื่องถั่วพูยังไม่จบแล้วน่าจะไปเรื่อยๆแต่เขาเปิดความปมอะไรบางอย่างขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ตัวคันลองได้เข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยฉันที่ห่างกับถั่วพูไปฉันไม่ได้ดูแลคนเรื่องนี้เลยหรือฉันไม่รู้เลยเขามีปัญหาแบบนี้คือมันเหมือนคนนึงกำลังวิ่งหนีแล้วหลอกตัวเองอยู่ว่าฉันไม่เป็นฉันไม่ใช่ฉันไม่อยากให้คนอื่นมองเมารวมใช่แต่อีกคนนึงรู้เนี่ยฉันเลือกทางเดินนี้แล้วฉันจะเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้ไม่สบายใจฉันก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่อยู่กันด้วยกันกับเธอผมรู้สึกว่ามันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเพราะว่าจังหวะที่คันลองเดินมากับที่เข้าไอ้ตัวคาเฟ่เนี่ยมาพร้อมกับตัวของอักก็กลัวว่าคนอื่นจะมองเหมารวมนะว่าคนอื่นจะมองว่าคันลองเป็นยังไงตอนนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้แค่วิ่งหนีแต่มันโดนกลัวมองแค่ว่ากลัวสายตาคนอื่นอยู่โดยไม่ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นแต่วันนี้สิ่งแต่พอวันนี้ที่เราต้องแคร์เพื่อนคนนึงขึ้นมาเราไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนหรือเปล่าคือต้องบอกก่อนนะว่าบางอย่างคนเรามันถูกใส่โปรแกรมมาว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกอันนี้คือสิ่งที่ผิดอันนี้คือสิ่งที่จะทำได้อันนี้คือสิ่งที่ทำไม่ได้แต่ลืมมองที่พื้นฐานไปว่าแล้วอะไรคือสิทธิความเท่าเทียมกันถูกปะตราบใดถ้าเราไม่ทำอะไรที่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นแล้วทำไมคนอื่นต้องมาละเมิดสิทธิของเราถูกปะมาจัดแล้วว่าเธอเป็นแบบนี้ไม่ดีหรอกเธอเป็นอย่างนั้นไม่ดีหรอกแต่มันก็ห้ามไม่ได้มาที่สังคมเหมือนด้วยความที่หลายคนก็จะเป็นคนที่ชอบตีตาหรือลาเบลคนอื่นอยู่ถูกมันก็เป็นแบบเป็นการจัดว่าคุณเป็นคนแบบนี้คุณเป็นลูกรวยคนรวยเห็นไหมที่เหมือนกับว่า EP น่าจะขยี้เรื่องนี้มากขึ้นด้วยซ้ำว่าพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่มี privilege หรือคนตัวเองเป็นคนที่แบบมาจากศูนย์อย่างเงี้ยแต่พวกแกเป็นคนที่ไม่มี privilege มันเป็น elite ในสังคมมันเป็นนู่นนี่คือจริงๆพยายามจะลาเบลคนอื่นเหมือนกันโดยที่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขามาจากแบบไหนหรือว่าพื้นฐานเขาเป็นแบบไหนมาโอเคมันอาจจะเป็นพื้นฐานที่ดีกว่าครอบครัวอื่นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เผชิญหรือฝ่าฟันอะไรมาบางอย่างอะไรเงี้ยคือทุกคนพยายามจะลาเบลในแต่ละมันเหมือนมันไม่ได้อะไรได้มาฟรีหรอกมันพูดง่ายๆคือบางทีตัวเองก็ลาเบลตัวเองเหมือนกันว่าก็ฉันเป็นจนไงฉันก็ได้ทำแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
พูดยากเพราะว่าจริงๆในสังคมไทยบ้านเราอ่ะมันก็เรื่องแบบนี้มันชัดคือเหมือนเราจะเห็นคนอื่นชัดมากกว่าเห็นตัวเองอ่ะใช่คือเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างชัดในสังคมไทยเอาต้องทำไมต้องบอกสังคมไทยเพราะว่าบางทีสังคมอื่นของต่างชาติอะแล้วว่าสิทธิพื้นฐานของเขาน่าจะ cover มากกว่าเรามันค่อนข้างแฟร์กว่านี้แล้วกันใช่มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากในเรื่องความพื้นฐานไม่แตกต่างกันมากแต่อันเนี้ยคือพอเรามันดูความพื้นฐานมันก็แตกต่างกันแล้วแม้แต่เรื่องของการเรียนมันก็มีเรียนรวยจนแล้ว EP นี้เห็นชัดเลยก็ไม่การเรียนพิเศษก็ไม่ได้ขณะที่ตัวคันลองก็เรียนพิเศษได้มันก็เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเพื่อนมันก็แบบไม่เหมือนกันพยายามจะน้อยใจว่าโอ้ยมันต้องห่วงหรอกกระโดดเรียนพิเศษไปพ่อแม่แกก็สปอยแกพ่อแม่แกก็รักแกก็เข้าใจคันลองมีรถขับเห็นไหมคือเขารู้สึกคือมันก็บอกเลยว่าคันลองมันดูแบบมีกระตังมีเงินมากกว่าตัวที่แบบเป็นลูกชาวเลที่แบบอยู่ดีวันนี้เข้ามาเรียนหนังสือเลยต้องพยายามพุชตัวเองให้เก่งในทุกทางเพื่อจะเป็นที่1ในโรงเรียนหรือว่าเป็นจุดสุดยอดในโรงเรียนคือเหมือนบางอย่างมันเอาพูดง่ายๆแค่ยกตัวอย่างคือพรสวรรค์กับพรแสวงไงบางอย่างมันติดตัวมาจากสเตตัสที่ Family ที่คุณเกิดขึ้นมาแล้วคุณได้มาจาก Family ของตัวเองแต่อีกอันนึงคือมันไม่มีอะไรเลยแต่คุณต้องขวนขวายพิสูจน์ตัวเองแล้วสร้างมันขึ้นมาด้วยมือตัวคุณเองผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันก็เลยเรื่องพยายามจะบอกนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเล่าเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาถกกันในตอนนี้เขาพูดถึงประเด็นนี้ชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวเขาคงเอาประเด็นนี้มาเล่นแหละเรื่อง privilege ในสังคมหรืออะไรเงี้ยเขาคงจะหยิบมาแต่ EP เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องนี้ EP เนี่ยพูดเรื่องความหลากหลายก่อนว่ามีความหลากหลายอยู่ตัวละครต้องรับเรื่องพวกนี้ตัวละครรู้สึกว่าต้องรับเรื่องแบบนี้ได้แล้วมันก็รวมไปถึงตัวอักกับอายันด้วยอายันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาน่าจะชอบผู้ชายและยิ่งแบบมีฉากซีนที่เหมือนกับเองไปหาอาจารย์คุณนาดีกาคุณนาก็มาที่คาเฟ่นี้เหมือนกันก็คาเฟ่เพื่อความหลากหลายเลยเป็นไม่ได้ว่าที่ตัวอายันรู้สึกว่าเขาผูกพันกับนาเขามากเพราะนาจะเป็นคนเดียวที่ยอมรับเขาได้ก็ได้ที่เขาอกเข้าใจรู้ว่าเขาเป็นใครยอมรับในตัวตนของเขารู้ว่าเขาเป็นแบบ LGBT นะแบบนี้นะชอบแบบนี้นะอะไรเงี้ยความรู้สึกคือก็อาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ว่าเขาอาจจะกับจะแบบไม่ได้เป็นญาติกันจริงๆคนเราถ้าถามความรู้สึกนะเราอาจจะไม่ได้ต้องการความเขาเรียกอะไรเท่าเทียมกันทุกอย่างนะพี่ว่ามันยากถูกปะเพราะสังคมเรามันไม่ใช่แบบคอมมิวนิสต์ที่ถูกตีตาว่าทุกคนคือต้องเท่ากันหมดแต่เหมือนบางทีเรายอมรับในความต่างที่มันมากเกินไปไม่ได้ไม่หรอกครับว่าจริงๆมันคำว่าเท่าเทียมคือเท่าเทียมกับเรื่องสิทธิพื้นฐานและเรื่องของเพศเป็นเรื่องของพื้นฐานไงผมรู้สึกว่าความแตกต่างของเพศคือเรื่องของพื้นฐานคือหมายความว่าการศึกษาคือเรื่องพื้นฐานพวกนี้มันควรเท่าเทียมกันแต่เรื่องที่มันไม่เท่าเทียมกันมันควรไม่เท่าเทียมกันเรื่องเงินทองคือมันเรื่องฐานนะมันเท่าเทียมกันไม่ได้อยู่แล้วแหละความขยันความสามารถมันเท่าเทียมกันไม่ได้ตัวนั้นมันว่ากันไม่ได้เนาะแต่เรื่องเท่าเทียมที่เป็นเรื่องพื้นฐานมันควรจะเท่าเทียมและเพศก็เป็นหนึ่งในนั้นโอเคทีนี้ก็พอเป็นแบบนี้ก็ทำให้ตัวละครอย่างคำว่าเขาก็มี2ความรู้สึกคือ1ก็เห็นใจตัวอายันมากขึ้นอีกความรู้สึกนึงตัวเขาก็เหมือนแกจะมาจับโจรแต่อยู่ดีก็แบบเข้าใจโจรมากขึ้นรู้ว่าโจรเป็นยังไงรู้สึกว่าตัวเขาเหมือนแอบรักโจรแต่คือก็ไม่ได้โจรจริงๆนะแต่ความรู้สึกคือมันเริ่มเข้าอกเข้าใจตัวอายันมากขึ้นแล้วพยายามจะไปช่วยอายันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเห็นอาจารย์ทำอายันเยอะก็รู้สึกสงสารแต่ฉันน่ะมีความงงของคาแรคเตอร์ของอาจารย์วารีนะคือบางครั้งเขาก็ดูร้ายแบบไม่มีเหตุผลบางครั้งก็เหมือนก็เข้าใจก็เลยไม่รู้ว่าแฮมว่าอาจารย์วารีเป็นคาแรคเตอร์ของคนที่แฮมว่าเป็นรุ่นพ่อแฮมที่เหมือนกับว่าทุกอย่างมันต้องมีกฎมีระเบียบทุกอย่างมันจะไปออกนอกกฎออกระเบียบไม่ชอบอะไรที่มันขัดหูขัดตาไม่ชอบอะไรที่มันออกไปจากกฎที่ตัวเองวางไว้แล้วก็ไม่ชอบเด็กที่ท้าทายผู้ใหญ่ทุกอย่างมันมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นเด็กอย่ามาแบบพูดให้มันดูแบบฉลาดกว่าหรือพูดให้ดูท้าทายแฮมว่าอาจารย์วารีเป็นคนแบบนั้นแต่เขาก็ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยคือเขาก็มีเหตุผลของเขาเข้าใจนะเขาเข้าใจว่ามันก็เด็กแบบเนี้ยพอยิ่งอายันสู้เขาเยอะๆเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันก็มีความรู้จริงๆว่ะมันน่าสนใจมันเก่งจริงมันไม่ได้โง่นะมันไม่ได้ท้าทายแบบโง่แต่มันท้าทายแบบมันมีความรู้มันก็เริ่มแบบอาจจะยอมอ่อนลงมาเรื่อยๆก็ได้ว่าเด็กคนนี้ก็เริ่มแบบไม่อยากจะทำแบบที่คิดตั้งแต่แรกแล้วอาจจะอยากจะเบากว่านี้อะไรเงี้ยแต่ดันโดนอาจารย์ชาดกทุกคนสั่งมาแต่ว่าความประหลาดกว่าคืออีโรงเรียนเนี่ยไม่มีอาจารย์คนไหนแย้งเลยคืออาจารย์ทุกคนก็คือเป็นหัวเดียวกันหมดคือเขารู้สึกว่าเขาพยายามจะจงใจให้โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนของเหมือนกับเป็นระบบสังคมหนึ่งที่ผู้ใหญ่ไม่ชอบให้ใครขึ้นมาแบบมีปากมีเสียงไม่ชอบให้ใครมาปฏิบัติคอมมิวนิสต์สังคมนิยมอะไรอย่างนี้ไหมเป็นแบบดิกเตตก็จะกึ่งสังคมนิยมแต่ว่ามันกึ่งของการที่ว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีอำนาจและไม่ยอมให้ใครมา
ขัดกฎระเบียบและอำนาจของคนมากกว่าหรือคุกคามต่อต้านอะไรอย่างงี้ไหมประมาณนั้นรู้สึกว่าคือแฮมว่าเขาพยายามจำลองว่าเนี่ยคนเหล่านี้คือกลุ่มคนบางคนที่เขาต้องการให้กฎมันเป็นกฎระเบียบเป็นระเบียบแล้วคุณไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาแบบมีปากมีเสียงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะอะไรปะถ้ามันมีคนหนึ่งทำได้มันอาจจะมีคนที่2คนที่3ตามมาแล้วเขาจะปกครองไม่ได้ความสงบที่เคยมีความเป็นระเบียบที่เขาต้องการอยากจะได้มันอาจจะหายไปมันเป็นประโยชน์เหมือนที่อายันพูดของโทมัสฮอปไงว่าก็เนี่ยเขาเคยคิดกฎขึ้นมาว่าประชาชนทุกคนคิดกฎขึ้นมาเพื่อมีผู้นำคนหนึ่งในการจะคุมทุกคนแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงเลยต้องโหวตผู้นำมาให้ผู้นำคนนั้นเป็นคนคิดมันคือต้องเป็นประชาชนนั่นแหละเป็นคนมอบอำนาจตรงนั้นให้เขาไม่ใช่คุณก็อนุมานขึ้นมาเองว่าฉันมีอำนาจใช่แล้วเขากำลังแย้งว่าอะไรที่อาจารย์มีทุกวันนี้อาจารย์มีอำนาจจากไหนเพราะอะไรไม่ใช่เด็กๆเลือกอาจารย์ขึ้นมานะแต่อาจารย์กำลังบอกตัวเองมีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจตั้งตัวเองขึ้นมาใช่อำนาจในทางที่ผิดอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาก็จะเปรียบเปรยกับผู้ใหญ่หรืออะไรบางคนที่ใช้ระบบหรือใช้อะไรในทางที่ผิดประมาณนี้เขาก็เลยแบบจำลองมาให้เห็นชัดๆในบริบทของโรงเรียนอะไรเงี้ยทีนี้เขาใครจะมาแหกกฎก็ลำบากแต่มันก็เปรียบที่ได้ดีนะว่าถ้าสมมตินี้เป็นประเทศหนึ่งแล้วมีกฎแบบเนี้ยแต่ข้างนอกเดินออกไปข้างนอกเธอเจอประเทศเพื่อนบ้านหรือเธอคนอื่นเขาไม่ได้มีแบบนี้นี่เธอจะไปเรียนโรงเรียนพันรถก็ได้เธอไม่ต้องเรียนสุพรรณก็ได้มันจะย้ายประเทศแต่มันก็ย้ายไม่ได้คือความจริงมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคืออย่างเคสตัวอย่างที่พี่เล่าให้ฟังมีน้องคนนึงก็คือเขาเรียนจบมาจากโรงเรียนเนื้อนะค่อนข้างแบบมีความเป็นโอสกูนิดนึงแล้วก็จริงๆแล้วหลานพี่กำลังจะโตเข้าม.1 ก็เลยแบบเป็นโรงเรียนเก่าพี่สาวตัวเองอีกก็อยากจะเอาลูกตัวเองนั่นแหละกลับไปเรียนโรงเรียนเดิมแต่ก็คุยกันอยู่ว่าคือเข้าใจว่าที่การเรียนการสอนยังยึดในแบบโบราณเก่าแก่สมัยก่อนผ่านมา 30-20 ปียังใช้วิธีเดิมแต่ก็รู้สึกว่าการมีระเบียบแบบนี้มันก็ทำให้เด็กถูกปลูกฝังแต่ฉันก็งงว่าเหมือนแบบเราไปกักขังความคิดเขาอยู่ในโรงเรียนแต่ชีวิตเขาว่าตอนนี้กับสมัยก่อนมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าการที่เด็กโรงเรียนคนหนึ่งจะไปเรียนโรงเรียนไหนพ่อแม่มีส่วนสำคัญใช่และพ่อแม่ดันอินกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมาไงมันจะมีพ่อแม่บางคนรู้สึกว่าสิ่งที่เคยได้รับมาสั่งสมมาจากที่โรงเรียนเนี่ยทำให้เขาได้มีวันนี้นี่แหละมันคือความรู้สึกว่าพ่อแม่บอกนี่ไงเป็นแบบนี้มันถึงได้ดีแต่ตัวเขาเข้าใจพอยนะว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เขาต้องการ 100% แต่เขาก็คิดว่าเขาไม่มีออปชันที่มันน่าจะดีกว่านี้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยนี่ก็ยังดีกว่าคือว่าอื่นๆเขาเคยผ่านมาแล้วเขารู้เขาไม่อยากไปเสี่ยงกับสิ่งใหม่เขาก็รู้สึกว่าอันนี้ก็อันนี้ละกันแล้วก็ให้ลูกไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าบางทีหลายๆอย่างเป็นการตัดสินใจของพ่อแม่ซะส่วนใหญ่นะเพราะพ่อแม่มองว่าที่นี่ดีเหมือนกับทุกคนแห่ไปโรงเรียนดังๆเพื่ออะไรรู้สึกว่าที่นี่สังคมดีกว่าเพราะพ่อแม่เคยรู้สึกว่านี่คือการไฟให้ลูกมันเรียนที่นี่เพื่อให้ได้สังคมที่ดีแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดมันก็แล้วมันคือมุมมองพ่อแม่เพราะลูกไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบตัวเองแต่ก็พูดยากนะเพราะยิ่งหลานพี่นะยิ่งคนนี้เป็นเด็กหัวอ่อนถามว่าสมมติแค่จะกินอะไรง่ายๆตามใจเลยหนูกินอะไรก็ได้มันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าพ่อแม่มี power ในการตัดสินใจมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มี input มาจากตัวเด็กเลยเช่นกันนะพอพูดถึงเรื่องพ่อแม่ของอายันยังบอกให้อายันหยุดเลยเห็นว่ามันเปรียบเทียบเหมือนกับสมัยพ่อแม่เราพ่อแม่เราคือยุคที่เหมือนกับมีการเรียกร้องการเมืองหลายครั้งถูกไหมแล้วพ่อแม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการเจ็บตัวมันมีการเลือดตกยางออกมันมีการเสียชีวิตมันจะไปเสี่ยงทำไมแล้วพ่อแม่จะพูดตลอดว่าทำไมต้องไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปยุ่งกับตรงนั้นเลยยุ่งไปเลยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะว่ามันอาจจะเป็นความท้อแท้ของวัยเขานะที่รู้สึกว่าเขาก็เรียกร้องมาตลอดสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเธอจะไปเรียกร้องทำไมให้เธอเจ็บตัวเล่นรู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่แม่ก็กลัวว่าอายันทำแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาถามว่าอายันชนะครูโรงเรียนนี้ขึ้นมาอายันรู้ว่าครูฎีกาเป็นอะไรขึ้นมาอายันได้อะไรอาจจะรู้แค่ว่าโอเคมีคนฆ่าครูฎีกาแต่สุดท้ายครูฎีกาอาจจะโดนหน้าผาตายนะแต่ครูฎีกาเครียดมาจากเรื่องอะไรแล้วอายันไปแก้แค้นตรงนั้นอายันจะได้อะไรกลับมาได้แค่ความสะใจหรือเปล่าพี่ยังคิดอยู่ว่าจริงๆมันไม่ใช่การฆาตกรรมหรอกแต่พี่ว่าน่าจะเป็นเหตุจากการที่เกิดแรงกดดันไม่ยอมรับและเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเลยทำให้น้าไปฆ่าตัวตายเป็นไปได้แล้วน้าจะเป็น LGBT หรือเปล่าแล้วโดนกดดันอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้พอรู้สึกว่าเนี่ยงั้นถึงบอกว่าถ้าอายันไปล้างแค้นให้น้าอายันได้อะไรสุดท้ายอายันก็ได้แค่ความสะใจแล้วจะเอาวัยตัวเองม.6 กับไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ทำไมเพราะมันอาจจะเสียอนาคตก็ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เรากำลังเล่นกับอะไรถูกไหมเพราะถ้าเกิดพี่นึกถึงเบาะแสบางอย่างผู้ชายชอบดอกกุหลาบสีขาวถูกปะแล้วก็เข้าอกเข้าใจหลานตัวเองที่เป็น LGBT เหมือนกันและตัวเขาดูเหมือนเขาไม่ได้มีครอบครัวแปลว่าเขาอาจจะเป็น LGBT และโดนโรงเรียนนี้ไม่เข้าใจแต่ก็ต้องบีบให้ออกกดดันต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอายันกำลังโดนบีบทุกคนอาจารย์ครูเคอร์บีบอยู่ตอนนี้ไง
มันถือว่าบางครั้งนะไอ้ความที่มันอยู่ในกฎอะไรแบบนี้บางครั้งอ่ะถ้ามันเหนือบากว่าแรงที่เราจะไปสู้กับมันอ่ะบางทีเราสู้มันเราไม่รู้จะชนะมันเพื่ออะไรนะเราเอาตัวเองออกไปดีกว่าไปอยู่ที่เราสบายใจสบายตัวมากกว่านี้ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องความรัก2คนระหว่างอายันกับอักนี่ก็คือเห็นชัดนะฮะแล้วว่าเขาต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันแล้วแหละจริงๆสงสารอักนะคือเหมือนแบบโอ้ฉันเก่งถึงเวลาแล้วก็แพ้เขาตัวทีเลยแต่จริงๆรู้สึกว่าอักอ่ะเป็นคนที่เขารู้แหละว่าตัวเองชอบอะไรแต่เขาแค่ก็ยังเหมือนกับอยู่ในสังคมที่เขาต้องเก็บอะอย่างนี้เขารู้สึกว่าไม่กล้าเปิดเผยการที่เขาขึ้นมาเป็นอีลิทในโรงเรียนแบบเนี้ยการที่เขาเหมือนกับเป็นกลุ่มพรีเฟกต์เป็นคนที่เป็นสารวัตรนักเรียนอยู่ดีวันดีเขาจะไปบอกว่าเขาเป็น LGBT ขึ้นมาเพื่อนอาจจะไม่ยอมรับเขาก็ได้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะสูญเสียอำนาจที่เขาได้มาตรงนั้นไปที่เขาแสวงมาคือบทบาทสถานะที่เขาได้มาเขามีเหตุผลเขามีความตั้งใจและเขารู้สึกว่าการที่เขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบหรือรู้สึกจริงๆมันอาจจะทำลายสิ่งที่เขาสร้างมาก็ได้นะใช่คือรู้สึกว่าเขากำลังทำสิ่งที่มาเขาอยากเป็นสารวัตรนักเรียนเพราะอะไรเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดีขึ้นนั่นคือความฝันเขาแต่การที่เขาเปิดเผยความสเตตัสตัวเองอ่ะเขาอาจจะสูญเสียสิ่งนั้นไปไม่ต่างกับพวกเราหรอกเขาสมมติว่าวันนึงพี่ได้งานที่พี่อยากทำมากๆอ่ะแต่ที่เนี่ยเขาห้ามเราเพราะเป็น LGBT อย่างเงี้ยอาจจะต้องชั่งน้ำหนักก็ได้ว่าฉันจะยอมเงียบๆไว้ทำเป็นตัวไม่เฉยๆก็ได้เพื่อจะไปรับงานที่ฉันอยากทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าบริบทตัวนั้นเป็นยังไงชีวิตเธอจะให้คุณค่าหรือว่าออปชั่นมันมีอะไรมากน้อยแค่ไหนถ้าเราให้คุณค่าถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆอ่ะเธอก็อาจจะต้องทนไงก็ถ้าเปรียบเทียบนะคือคนที่ไม่มีพื้นฐานชีวิตที่ดีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวต่อยอดเขาไปสู่มหาลัยที่ดีก็ได้ด้วยความที่เขามีโปรไฟล์แบบนี้ที่ดีขึ้นอนาคตที่สดใสกว่ามันก็จะเป็นตัวไต่บันไดขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นบริบทของคนที่อายุ35-30เลยแปลว่าพวกเราเคยเจอกันมาหมดแล้วว่าแบบบางคนต้องเก็บว่าเป็นอะไรเพื่อจะไปอยู่ในจุดที่ฉันฝันจะทำหรือฉันอยู่ในจุดที่แบบจุดในงานที่ฉันจะทำได้คือการเรียกว่า choice of life อ่ะมันต้อง choose and pick แล้วก็ trade off อ่ะหลายคนถึงมาเปิดตัวกันตอน40อ่ะแล้วเปิดตัวกันตอนคือแบบบางทีไม่เปิดตัวแบบตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วหรือเปิดตัวตอนที่แบบว่าฉันอยู่ได้จนที่ฉันไม่ต้องแคร์มี freedom มี independent ไม่ต้องพึ่งใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวละครอย่างอักก็คล้ายแบบนั้นโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องนี้กับคาดนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันต่อ EP 5 นี่ตัวอย่างยาวมากเหมือนจะจบ EP แล้วอะใช่แต่รู้สึกว่าเหมือนทุกซีนมันเข้มข้นขึ้นทุกตัวละครมันเริ่มมีจุดยืนที่ชัดเจนมี movement ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วอะโอเคอยากรู้เหมือนกันว่าอาจารย์ชาดกทำทุกอย่างเพื่ออะไรอยากจะรอฟังความเห็นว่าตอนที่เขาบลัฟกันอะเขาจะบลัฟกันด้วยเหตุผลอะไรเตี่ยมาแบบว่าอะไรที่มันไม่มีเนื้อมีหนังอะไรฉันดูเลยนะฉันอยากเห็นอะไรที่แบบมันต้องมีพอยที่มันลึกกว่านี้ว่าสิ่งที่ฉันทำเพราะแบบเนี้ยมันคืออะไรมันถึงขับดันหรือแบบฉันต้องแบบรักในกฎของโรงเรียนมากห้ามใครผิดหรือมันมีประสบการณ์ซีนไหนที่มันไปเจออะไรมาแล้วมันต้องคิดอย่างเงี้ยฝังใจแบบเนี้ยหรือว่าฉันไม่ต้องสร้างอาถรรพ์ขึ้นมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยอยากรู้โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่หางกับพี่อัดไปก่อนนะครับบ๊ายบาย